สวัสดีครับผมวันนี้มาพบปอกับช่องอีสานวงมวลชาแนลครับวันนี้สิพาเซียนน้ำโมออกต่อนกครับผมนี่ครับเซียนน้ำโมเซียนน้ำโมสวัสดีครับผมเฮ็ดยังอยู่น่ะเซียนน้ำโมกำลังแซมพะเนียดครับพี่น้องนี่เห็นครับพึ่งแซมพะเนียดครับเซียนน้ำโมกำลังแซมพะเนียดครับผมเดี๋ยวผมสอนบนแซมพะเนียดครับพี่น้องเมาแล้วได้นี่ไปกินตะเฮิงครับผมเซียนโมกำลังแซมพะเนียดอยู่ครับมือนี้เอาตัวใดไปครับเซียนโมเอาก้นข้องมือนี้เซียนโมเอาเจ้าคุณทองไปครับนั่นแหละเอาละครับผมเรื่องหลักการแซมพะเนียดของเซียนโมมันต้องเอามาซาเป็นอีกก่อนดึงมันต้องมาซาเป็นอีกก่อน8 ชั่วโมงมาเรื่องครับผมต้องฝึกเพื่อนก่อนครับฝึกเซียนโมแซมพะเนียดครับครับผมเซียนโมไล่พะเนียดไล่นกเขาพะเนียดครับเบิ่งไล่ครับอย่าเขย่าเดี๋ยวลูกปล่อยมันย่างเขาสิโอ้เอาโค้งลงล่างเดี๋ยวมันย่างเขาของมันเองว่างไว้ครับเพิ่นต้องสอนเพิ่นก่อนครับบัดนี้หนูยงหลังหนูอยู่พุ่นเดี๋ยวมีกระย่างเขาเอาแล้วครับผมเขาแล้วครับเอาโตมาโซ่นะครับเจ้าคุณทองครับครับพี่น้องเจ้าคุณทองของน้ำโมครับว่าสิออกต่อวันนี้จะเป็นยังไงครับโอเคครับผมเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งครับครับผมอันนี้เป็นเจ้าแห้งครับอย่ามาหุ่นมุดจูไปหุ่นไปยืนอยู่หุ่นนี่ครับผมเดี๋ยวไปติดตามอยู่ป่าครับผมว่าจะเป็นยังไงครับระหว่างเจ้าคุณทองกับเจ้าเฮงครับผมโอเคครับติดตามอยู่ป่าครับผมจะเปิดครับผมตัวใดจัดลูกแห้งเบิ้งเฮงจัดเรียบร้อยครับพี่น้องไปตามเซียนน้ำโมไปเบิ้งครับผมเบิ้งเฮงจัดเรียบร้อยครับออกมา2 ต่อครับผมนี่ตัวใดตัวหนึ่งลูกนี่ครับบักพ่นท่องครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ้งครับ
นี่ครับโพ่นท่องครับพี่น้องต้นนั้นบักเฮงครับอยู่ใกล้ๆกันครับพี่น้องแต่ว่าบักเฮงจัดให้เรียบร้อยครับผมเสียงใหญ่ครับผมตัวนี้นี่ครับโพ่นท่องครับผมไปเบิ่งครับเฮงจัดเรียบร้อยครับเสียงจัดเสียงใหญ่ให้ครับพี่น้องเป็นไงครับเสียนโมบักเฮงหมานปะหมานครับนะครับตามเซียนนโมไปเบิ่งครับผมเซียนนโมแพ้พ่อแล้วมื้อนี้ครับดีใจครับเบิ่งดูมันติดแถบว่าเซียนนโมติดปะเบิ่งดูเรียบร้อยยังโอ้โหเรียบร้อยครับพี่น้องเอาไหนน่ะเอาละครับพี่น้องพอเสี้ยนนกทันหนึ่งเดี๋ยวเอานกก่อนเอานกก่อนอ่ะถือกล้องไว้พอได้ถือดีครับนี่ ๆกล้อง เส้นใหม่ มานะครับผมมาแล้วน้องเพ่งจัดให้ครับพี่น้องเสียงไงครับนกตัวนี้มัวเตอไปอีกครับผมไปถือเบิ้งครับพี่น้องไหนเสียนะโมงามหมดตัวนี้เสียงไงครับตัวนี้โอ้เส้นโอ้คุณอาจารย์เอกมาแล้วครับเสี้ยนอาจารย์มาแล้วไปทางไหนมาทางไหนเนี่ยได้หมานวะได้เสียงไงตัวนึงนี่ดิคือต้นนี้เมื่อกี้นี่มีคนมาอยู่เลยว้าอาจารย์ต้อมไปไหนต้อมไปงานรุ่นอาจารย์เอกนี่ครับนี่ครับผมเอกมาทางไหนเนาะวันนี้อาจารย์ได้อยู่นี่บ่เนี่ยนี่เอาลงนี่มีคนมาอยู่เลยกี่ว้าพูดตัวนึงนกเฟือกต่อใกล้ๆกันนั่นบักต่อยตัวนึงก็อันนี้บักเข่งเว้ยบักตัวที่เอาไปวันนั้นล่ะตัวจังว่าฮะมากับแม่มากับแม่มา3 คนหมดเลยมาหาเบื้องป่านะเอาเสียนโมยกพาลูกมาฝึกตอนนกซื้อถือไว้เถียนยกมือลูกเยี่ยมถ่ายคลิปไว้พอแล้วกล้องไว้มาเดี๋ยวจากเจ้าโมงมาแต่เจ้าโมงมาแต่โศกมาจากฟังหุ่นนุ่งตัวนี้แม่นนุ่งจากฟังหุ่นเพราะเกียรตินี่มันหน่อยมันมาจากฟังนั่นเลยมาให้ยังมาหาตอนกน้ำแหละกับมายิงปลาลงลูกครับพี่น้องเป็นกลางเป็นไงครับตัวนี้เสียงไงเลยตัวนี้เรียกอยู่ต้นนี่ดึงมาข้าวนึงโดดลงมาใส่เลยผมมาจากพุ่นลงเห็นพุ่นไปจอยพุ่นบินมาแล้วพุ่นจะตีตะไลมาเลยเด้มาลงนี่บอกพุ่นห้องดึงบัวลงเลยบินขามาพี่มาจับอยู่ต้นนี่เถียงกันโดนเตือบจะเลยดึงเขามาเจ้าของมือใส่มือเสานี่มีคนเที่ยวเดียวนี้เขาไม่เห็นหน้าปังโอเคครับผมคลิปนี้ได้แล้วครับตัวนึงเดี๋ยวติดตามเมืองต่อไปครับสิเป็นยังไงครับเอาตัวไหนมาน่ะพวกเลี้ยวอ่ะครับผมควันแรงครับผมสรุปคลิปครับผมวันนี้เจ้าแห้งจัดให้แต้มเดียวครับผมลมแห้งครับพี่น้องเบิ้งบรรยากาศครับผม
ม้ที่สองครับผมเป็นโคกครับผมล่มแห้งครับพี่น้องครับแต่ก็ยังหมานอยู่หรอครับพี่น้องเจ้าเฮงจัดให้แต้มเดียวครับคลิปหน้าคลิปในพอกันไหมครับผมคลิปนี้ลมแห้งครับผมนี่ผมกับเจ้าเฮงกะคำแล้วครับผมจะได้กลับแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานลงวันชาแนลนำด้วยครับผมคลิปนี้ผมกับเจ้าเฮงกะสวัสดีครับ